แสงรางในใจดวงไฟจะมอดลงแต่ฉันยังคงไม่เห็นใครเติมไฟชีวิตให้กับฉันเลยไม่มีใครรักฉันเลยไม่เคยเหลือใครสักคนไม่รู้จะทนไม่รู้จะทนอีกนานแค่ไหนอยากจะมีใครสักคนที่ช่วยเป็นแรงแห่งใจจุดไฟในใจให้มันลุกขึ้นอีกครั้งใครเลยจะเข้าใจกับแผลในใจที่ฉันมีดวงใจดวงนี้ทนแทบไม่ไหวยังคอยมาซ้ำเติมบาดแผลเดิมๆที่ร่ำไปทำไมไม่ให้โอกาสฉันเลยไม่มีใครรักฉันเลยไม่เคยเหลือใครสักคนไม่รู้จะทนไม่รู้จะทนอีกนานแค่ไหนอยากจะมีใครสักคนที่ช่วยเป็นแรงแห่งใจจุดไฟในใจให้มันลุกขึ้นอีกครั้งอยู่คนเดียวกลางพายุที่ซัดลงมาไม่ยั้งไม่มีแรงกำลังจะต้านทานมันได้ไหวดวงไฟดวงนี้ไม่ช้าก็คงดับไปอย่าทำร้ายอย่าซัดมาอีกเลยไม่มีใครรักฉันเลยไม่เคยเหลือใครสักคนไม่รู้จะทนไม่รู้จะทนอีกนานแค่ไหนอยากจะมีใครสักคนที่ช่วยเป็นแรงแห่งใจจุดไฟในใจให้มันลุกขึ้นอีกครั้งจุดไฟในใจให้มันลุกขึ้นอีกครั้งนี่จิ๋วฉันลืมของไว้ที่บ้านนะเดี๋ยวฉันวนรถกลับไปอีกทีนะจ๊ะ
ยเงินใช่ไหม เอาครับแม่คือตอนนี้กล้องไม่สบายที่โรงพยาบาลครับ ผมต้องเอาเงินไปรักษากล้องนะครับแม่ ฉันไม่เชื่อ แกอย่ามาโกหกฉันนะ นี่จะมาเอาเงินไปซื้อยาใช่ไหม ไม่ใช่นะครับแม่ อย่ามาเรียกฉันว่าแม่นะ ฉันไม่มีลูกเป็นขี้ยาอย่างแก ไปนะ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ แม่ครับฟังผมก่อนสิครับกล้องไม่สบายอยู่โรงพยาบาล ฉัน นะ ไม่ แม่ ฟัง ฉันบอกให้แกออกไปไง แกออกไปเดี๋ยวนี้ ถ้าแกไม่ไป ฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอแกออกไปเดี๋ยวนี้เลย แม่ครับในสายตาของแม่ ผมมันเป็นได้แค่ไอ้ขี้ยา แล้วก็ขโมย อย่างนั้นเหรอครับแม่ แม่มองผมเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ แม่ครับ แม่รู้ไหมครับ เพราะอะไร ผมถึงต้องเป็นในขี้ยาครับ เพราะผมอะเป็นเหมือนกับแม่ไงครับ ผมเองก็ต้องเสียทั้งพี่กรณ์แล้วก็เสียทั้งพ่อไปเหมือนกับแม่นะครับ ผมเสียใจครับแม่ ที่ผมทำให้เขาสองคนต้องตายไปอะแต่แม่ไม่คิดจะให้อภัยผมเลยเหรอครับ แม่ไม่คิดจะให้อภัยผมเลยนะครับ ผมไม่มีทางเลือกนะครับแม่ ผมไม่ได้อยากเป็นไอ้ขี้ยาแล้วครับ แต่แม่จะให้ผมทำยังไงอะแม่ต้องให้ผมทำยังไงครับ แม่ถึงจะให้อภัยกับผม ต้องให้ผมทรมานตัวเองอีกขนาดไหนครับ แม่ถึงจะอภัยผมได้ครับ หรือว่าสิ่งที่แม่ต้องการ คือให้ผมเอาชีวิตผมไปแทนพวกเขาใช่ไหมครับแม่ ใช่ไหมครับ สิ่งที่แม่ต้องการ คือเอาชีวิตผมไปแลกเขาสองคนใช่ไหมครับแม่ ใช่ไหมครับฮัลโหล191ครับ มีอะไรช่วยหรือเปล่าครับ ฮัลโหล ช่วยตามตำรวจมาที่นี่หน่อยค่ะ ขโมยขึ้นบ้านฉัน เข้ามา เจ้าครับสวัสดีครับ ผมทราบแล้วครับว่าใครเป็นคนยิงเสียสมศักดิ์ ฮะ รู้ตัวเหรอ ใครอ่ะ สวัสดิ์ดูเองแล้วกันครับ เป็นเทปวิดีโอวงจรปิด ติดตั้งอยู่ในคาราโอเกะ
ก่อนที่เสียสมศักดิ์จะถูกยิงครับ เปิดฉันดูเลย ครับผม เฮ้ยยาเฮ้ยยาน้อยยาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกล้องหนีแล้ว ไม่นั่นเป็นเขาได้ไง ฮะ นั่นเองครับ อยู่ๆเด็กสองคน บุกเข้าไปยิงเสียสมศักดิ์ได้ไงครับ ไม่ เป็นไปไม่ได้ เด็กสองคนนั้นไม่คิดจะทำอย่างนั้นแน่ แปลกนะครับ จะไปยิงคนทั้งทีปืนกลับไม่มีลูก หรือว่ามีคนบงการอยู่เบื้องหลัง ไอ้วุฒิ ไอ้วุฒิเหรอครับ แย่แล้ว เด็กสองคนนั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย มันจะต้องเป็นแผนของไอ้วุฒิที่คิดจะยืมมือไอ้เสียสมศักดิ์เก็บเด็กสองคนนั่น ไป เราต้องรีบตามหาเด็กสองคนให้เจอ ก่อนที่ไอ้วุฒิมันจะไปเจอเข้า ครับ เรียบร้อยค่ะแล้วเสร็จแล้วเงินนะคะ ขอบคุณครับ เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ ก็ดีขึ้นแล้วว่ะ เฮ้ย นี่ตกลงฉันเป็นไรวะ แกเสียเลือดมากไปหน่อย แกก็เลยเป็นลมลงเลย แล้วแล้วนี่ฉันออกได้ยังอ่ะ หมอให้ออกแกออกได้แล้วเว้ย เอ้ยที ว่าไง นี่แกไปเอาเงินจากที่ไหนมาจ่ายค่ารักษาฉันวะ เฮ้ย ช่างมันเถอะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ได้เว้ยที แกต้องตอบฉันมาก่อนว่า แกไปเอาเงินจากที่ไหนมาฮะ ฉันไม่ขโมยเงินแม่มาเว้ย เฮ้ย แล้วนี่แม่แกเขาเห็นแกป่ะ ช่างมันเถอะอย่าพูดถึงมันเลย รีบๆแต่งตัวแล้วกัน เฮ้ย นี่เราต้องทนอยู่ที่นี่อีกนะเท่าไหร่วะ เชื่อไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่อย่างน้อยที่มันก็ปลอดภัยนะเว้ย ยังไงวุฒิมันก็ตามพวกเราไม่เจออยู่แล้ว ตอนเนี้ยฉันไม่ค่อยห่วงเรื่องพูดเท่าไหร่หรอก แต่ฉันห่วงเรื่องอื่นนั่นเด็ แกห่วงเรื่องของแกวะ ก็ถ้าเกิดเราเสี้ยนยาขึ้นมาไอ้ที เราจะหาของที่ไหนวะ ฉันว่านะเว้ย เรากลับไปที่บ้านเช่ากันเถอะ ยังไงอ่ะ ที่นั่นก็ยังมีของเหลืออยู่ไม่ใช่หรอ ก้อง แกก็รู้นี่หว่าว่าตอนนี้ยังไงเราก็กลับไปไม่ได้อะยังไงไอ้วุฒิมันก็ต้องดักรออยู่ที่นั่นอยู่แล้วอะคือเรากลับไปตอนนี้เราก็เสร็จมันแน่ๆพี่เอาอย่างนี้แล้วกัน อีกสัก2-3 วันเราลองกลับไปดูอีกทีนะ ก็ได้วะ ถ้าเกิดไม่เสี้ยนยาตายซะก่อนเว้ย
ชคเข้าข้างเราแล้วครับสารวัตรคนที่นี่เคยเห็นเด็ก2 คนนี้อยู่แถวนี้ครับผม งั้นเดี๋ยวเรารีบไปหาเขาก่อนที่ไอ้วุฒิจะมาเจอ ไปครับผมเนี่ยสารวัตรเนี่ยสารวัตร ไม่อยู่ มีอะไรเหรอ อ๋อ มาหา สวัสดีครับ าน ป้า เช่ สวัสดีครับ สวัสดี เปล่าครับ ผมมาหาเด็ก2 คนที่เช่าอยู่ที่เนี่ยครับ เด็ก2 คน อ๋อ ไอ้ก้องกับเพื่อนมันน่ะเหรอ ใช่ครับ ป้ารู้จักด้วยเหรอครับ อุ้ยทำไมฉันจะไม่รู้จัก ก็ฉันเป็นเจ้าของบ้านเช่าที่นี่ คนมาเช่าบ้านฉันก็ต้องรู้จักสิอุ๊ยแต่ว่าคุณมีธุระอะไรกับมันเหรอฮะ ก็มีนิดหน่อยครับ แหมไอ้นิดหน่อยเนี่ย ฉันพอจะรู้บ้างไหมจ๊ะ ไม่ได้หรอกครับ แล้วตกลงเขายังอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ อยู่นะมันอยู่ แต่เมื่อ2-3 วันมันหายหัวไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ นี่ทำไมไม่กลับมาแล้วจะเอาห้องนี้ให้คนอื่นเขาเช่าแล้วล่ะรำคาญ นอกจากผม2 คนมาหาแล้วมีคนอื่นมาหาด้วยไหมครับ ก็มีนะ มีผู้ชายหน้าตาดุๆแล้วก็มีวัยรุ่นขาเป๋ๆอะมาถามหาเหมือนกันแหละ อย่างที่คิดไว้เลย นี่ ครับ งั้น มีอะไร ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากผมลาก่อน มีอะไร นะครับ บอกฉันบ้าง ครั สิ บ ไม่มีหรอกครับ อะไรของเขาอะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรครับ ไปจ้ะ ฮัลโหล ไอ้ปู้เหรอ มีอะไรวะแล้วไอ้2 ตัวกลับมาแล้วเหรอ เปล่าครับพี่ มันไม่ได้กลับกันมาเลย แต่วันนี้ผมเห็นไอ้พงษ์มาถามหาไอ้2 ตัวนั้นด้วย มันดมกลิ่นเจอแล้วเหรอ คงงั้นมั้งพี่ แล้วคราวนี้พี่เอาไงดีล่ะ มึงไม่ต้องไปเฝ้าที่นั่นแล้วนะ กูมีแผนเด็ดกว่านี้เว้ย มึงกลับไปรอกูที่แฟลตกันแล้วกัน ทำอะไรก็ระวังให้ผมเจอนะเข้าใจ ครับพี่ แกจะเอาไงวะ ฉันถ้าคนไม่ไหวแล้วนะเว้ย เอาของบ้านเช่าเหรอไม่งั้นฉันกับแกมีสิทธิ์ลงแดงตายที่นี่ไงวะ เฮ้ยชนะทีป่านนี้พี่วุฒิคงตามเราแล้วล่ะ ไปให้ไหนที กลับไปเอาของเถอะฉันจะทนไม่ไหวอยู่แล้วนะเว้ยที เ
นี่ใครเล่นตลกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยิงเส้นอยู่นะเว้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรเฮ้ยพังเข้าไปเลยแล้วกันพังหมดแล้วจะมาทำอะไรกับประตูฉันนะข้าวของนั้นเสียหายหมดอย่างนี้ฮะ อ้าวแล้วป้ามีสิทธิ์อะไรมาเปลี่ยนล้อฮะ อ้าวก็ฉันเห็นไม่มีคนอยู่ข้าวของนี่กระจัดกระจายเลยเนี่ยแล้วนี่นะแกก็หายหัวไปไม่กลับมาเลยฉันก็เปลี่ยนล็อกใหม่แล้วสินี่มาก็ดีละจ่ายค่าประตูมาซะแล้วก็ใส่หัวไปเลยฉันหาคนอื่นไปอยู่แทนแกได้ละฮะ ไม่ต้องสนใจกล้องจะไม่ไหวแล้วเว้ยไปเอาของกันไป นี่ไม่ได้ยินหรือไงจ่ายค่าประตูมาแล้วก็ใส่หัวไปในนี้เลยนะแล้ว เฮ้ยของมันหายไปไหนหมดวะเฮ้ยของหายไปไหนหมดฮะเอาของมาอย่างนี้นะ เฮ้ยแกมาโวยวายอะไรกับฉันของแกก็อยู่ในรังนั่นไงฉันอุตส่าห์เก็บไว้ให้ยังมาโวยวายอะไรอีกเว้ย เฮ้ยทีนี้ไม่มีเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้แม่งก็ไม่มีเหมือนกันว่ะเฮ้ยนี่แกอย่ามาทำรถอย่างนี้นะเอ้ยแกทำรถอย่างนี้คนมาอยู่ใหม่จะทำยังไงวะฮะนี่แกเอาของฉันไปไว้ไหนอะฮะ เฮ้ยไม่รู้ไว้ เอาของฉันไปไว้ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยไม่รู้ไว้ปะโถเฮ้ยบอกให้เอาของผู้ฉันมาเดี๋ยวนี้แกต้องรู้จักเงียบๆปะโถเฮ้ยฉันบอกให้เงียบๆเลยแล้วเงียบ ฉันจะเรียกตำรวจไปจับแก โอ้ยของฉันอยู่ไหนฮะไอ้แกเอาของฉันคืนมาเอาของผู้ฉันมาไหนเงียบโอ้ยบอกให้เงียบไอ้เจ๊หยุดไอ้ทีพอแล้วไอ้ทีฉันเจอของแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้ทีดีแล้วอย่ามีคนมาเห็นไอ้ทีดีแล้วไอ้ทีดีแล้ว ฟ้าหยุดก่อนได้ไหมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณเนี่ยฟ้าขอร้องอะ เอ๋ยังต้องการอะไรอีกอะตอนเนี้ยฟ้าไม่มีอารมณ์จะมาเถียงกับเอ๋แล้วนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือผมอยากจะขอโทษคุณนะฟ้า ขอโทษเหรอ อยากจะขอโทษคุณเนี่ยเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีที่ผมทำกับคุณไว้อะแล้วก็ เรื่องของนาทีด้วย อะไรนะเอ๋ ผมเข้าใจทุกอย่างแล้วล่ะฟ้าคุณพูดถูกเพราะการกระทำของผมเองอะทำให้ผมสูญเสียคุณไปผมไม่เคยเข้าใจความหวังดีของคุณที่มีต่อนาทีเลยอะตลอดเวลาผมมัวแต่คิดว่าคุณเป็นของผมทำให้ผมหลงทำอะไรโง่ๆลงไปอะรวมทั้งทำลายโอกาสของนาทีด้วยผมขอโทษคุณนะฟ้าให้ผมได้แก้ตัวบ้างนะผมอยากเห็นฟ้ากลับเป็นฟ้าที่ร่าเริงเหมือนเดิมให้ผมได้ช่วยคุณเลย คุณหญิงปรากฏตัวโอ้ยคุณต้องสวยเซ็กซี่แบบชาลอนสโตนแง่ๆ ไม่มีทางหลานสาวฉันจะต้องน่ารักเรียบร้อยถึงผ้าพับไว้ ไม่จริงอ่ะทายาทคุณหญิงนะ ต้องเป็นเด็กอัจฉริยะแบบนี้ ผมว่านะ
ถ้าเป็นวัยรุ่นสมัยเนี้ยต้องเป็นอย่างนี้แน่เลย ไก่ย่างมาแล้วจ้าไก่ย่างไก่ย่างไหมฮะ ทายาทคุณหญิง เร็วๆนี้ ไม่ฆ่าใครไม่ได้ฆ่าใครไม่ได้ฆ่าใครไม่ได้ฆ่าใครไอ้ก้อนทำไมจะล้างเลือดไม่ออกไว้ก้อนจะล้างเลือดไม่ออกก้อนล้างเลือดไม่ออกล้างไม่ออกล้างไม่ออกไอ้ก้อนล้างเลือดไม่ออกไอ้ทีแค่มานี่ก่อนไอ้ทีใจเย็นก่อนจะล้างเลือดไม่ออกไอ้ทีแกใจเย็นๆก่อนแกมานี่ไอ้ทีแกนั่งลงแกมานี่แกใจเย็นก่อนไอ้ทีไม่ได้ฆ่าใครอะก้องไม่ได้ฆ่าใครทำไมเลือดมันล้างไม่ออกอะก้องอะไอ้ทีแกใจเย็นๆไม่ได้ฆ่าใครนะเข้าใจไหมไม่ได้ฆ่าใครเข้าใจแกไอ้ทีแกใจเย็นก่อนแกใจเย็นก่อนไว้ทีที่วันหลังแกอย่าทำอย่างนี้อีกนะเว้ยฆ่าคนตายอีกแล้วมือฉันมันเปื้อนเลยอีกแล้ว